กลิ่นหอมทะลุจอเลยค่ะทุกคนช่องพริกคิทเช่นวันนี้เสนอเมนูไส้กรอกพริกแกงค่ะเป็นเมนูที่ FC ขอกันเข้ามาค่ะไม่ว่าจะนำไปทำกินเองหรือว่าทำขายก็มีวิธีการทำง่ายๆเลยนะคะลอกสูตรกันเลยค่ะสำหรับพ่อค้าแม่ค้าที่ขายไส้กรอกอีสานกันอยู่แล้วถ้าเพิ่มเมนูไส้กรอกพริกแกงลงไปด้วยก็จะยิ่งทำให้ขายดีขึ้นนะคะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ให้ลูกค้าได้เลือกค่ะการทำไส้กรอกพริกแกงต้องคลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้าเนื้อแต่วันนี้ไม่ต้องห่วงค่ะเรามีตัวช่วยเป็นเครื่องผสมอาหาร SGE สามารถปั่นส่วนผสมให้เนื้อเด้งเข้ากันโดยที่เราไม่ต้องออกแรงเลยค่ะและส่วนผสมที่เราจะใช้ทั้งหมดในวันนี้ก็มีแค่นี้เองค่ะเนื่องจากเป็นไส้กรอกพริกแกงนะคะแนะนำให้เพื่อนๆหาร้านพริกแกงที่ไว้ใจได้ที่มีรสชาติอร่อยหน่อยนะคะหรือถ้าเพื่อนๆมีเวลาว่างเยอะก็สามารถตำพริกแกงเองได้เลยค่ะส่วนอันนี้ก็จะเป็นไส้หมักเกลือนะคะวันนี้เราจะใช้ไส้หมักเกลือกันค่ะแทนไส้หมูนะคะไม่ต้องล้างไส้หมูให้ยุ่งยากค่ะขั้นตอนแรกเราจะใส่เนื้อหมูบดติดมันลงไปก่อนนะคะ1 กิโลครึ่งตามด้วยพริกแกงค่ะใช้เป็นพริกแกงหยาบหรือละเอียดก็ได้นะคะถ้าเพื่อนๆใช้แบบละเอียดเนื้อก็จะเนียนหน่อยค่ะใส่พริกแกงลงไป300 กรัมค่ะตามด้วยน้ำตาลทราย3 ช้อนโต๊ะนะคะน้ำปลาทิพรส3 ช้อนโต๊ะเหมือนกันค่ะผงปรุงรส1 ช้อนครึ่งค่ะเพื่อนๆสามารถใช้ช้อนสั้นช้อนแกงในการตักตวงได้เลยนะคะตามด้วยน้ำมันหอย3 ช้อนค่ะแล้วเราจะใช้น้ำด้วยน้ำก็ประมาณ50 ml นะคะก็ล้างถ้วยน้ำมันหอยลงไปเลยค่ะเราจะใส่น้ำลงไปด้วยเพื่อไม่ให้ไส้กรอกของเราแห้งจนเกินไปนะคะตอนที่เรานำลงไปปั่นผสมรวมกันเดี๋ยวเนื้อหมูก็จะดูดน้ำไปจนหมดค่ะจะทำให้เนื้อหมูมีความฉ่ำไม่แห้งจนเกินไปนะคะและตัวช่วยผสมอาหาร SGE ของเราก็มีฝาปิดกันส่วนผสมกระเด็นออกมาด้วยนะคะแค่ดันขึ้นไปแค่นี้เองค่ะและวันนี้เราจะใช้หัวตีใบพายนะคะเพื่อผสมให้ส่วนผสมเข้ากันค่ะวิธีใส่หัวตีแค่ดันขึ้นแล้วก็ดันเคี่ยวให้เข้าล็อกแค่นี้ก็เรียบร้อยค่ะสำหรับโถใส่อาหารเราวางแล้วก็หมุนให้เข้าล็อกเหมือนกันเลยค่ะเครื่องนี้เขาจะแรงหน่อยนะคะเพราะมีกำลังไฟ1,400 วัตต์เลยค่ะแถมยังเป็นเฟืองเหล็กและมอเตอร์ทองแดงแบบนี้ใช้งานกันยาวๆเลยค่ะเครื่องนี้เขามีจุ๊บดูดกับโต๊ะด้วยนะคะเปิดแรงขนาดนี้เครื่องยังไม่ดิ้นเลยค่ะเขาปรับได้ถึง6 ระดับเลยนะคะอันนี้เราเร่งให้ดูถึงระดับ6เลยค่ะสวยและดีขนาดนี้ราคาแค่หลักพันเองนะคะเราไม่ต้องไปซื้อเครื่องราคาเป็นหมื่นๆเลยค่ะเครื่องตีผสมอาหารของ SGE รุ่น Onyx 5.5 ลิตรเขามีให้เลือกหลายสีด้วยนะคะเพื่อนๆท่านไหนที่สนใจเดี๋ยวเราแปะพิกัดไว้ให้นะคะเราผสมหมูบดกับพริกแกงเข้ากันแล้วทีนี้เราจะใส่วุ้นเส้นลงไปค่ะหั่นให้วุ้นเส้นเป็นชิ้นเล็กหน่อยนะคะเราใส่วุ้นเส้นลงไป750 กรัมค่ะเครื่องนี้โถใหญ่นะคะใส่ส่วนผสมได้เยอะเลยค่ะมีความจุ 5.5 ลิตรเลยนะคะและยังเป็นสแตนเลส304ฟู้ดเกรดเลยค่ะวุ้นเส้นมันยาวไปค่ะเดี๋ยวเราจะตัดให้สั้นลงอีกนะคะเพื่อนๆท่านใดจะนำสูตรนี้ไปทำขายก็สามารถเลือกทำได้เลยนะคะจะใส่หมูวุ้นเส้นหรือว่าหมูข้าวก็ได้ค่ะเป็นทางเลือกให้ลูกค้าได้เลือกนะคะแต่วันนี้ที่เราทำให้ดูคือจะใส่ทั้งวุ้นเส้นและข้าวนะคะอย่างละ750 กรัมค่ะถ้าเพื่อนๆจะใส่อย่างใดอย่างหนึ่งอย่างเดียวนะคะก็ใส่ไป1,500 กรัมเลยค่ะแต่หมูสับติดมันก็ใส่คงเดิมนะคะ1,500 กรัมแต่เราจะไม่ใส่มันหมูแข็งเพิ่มลงไปแล้วนะคะเพราะว่าหมูบดที่เราเลือกมามันจะเป็นแบบติดมันแล้วค่ะใส่วุ้นเส้นลงไปปั่นก็จะประมาณนี้นะคะเพื่อนๆเราลืมใส่ใบมะกรูดค่ะเดี๋ยวเราไปหั่นใบมะกรูดก่อนนะคะประมาณ 25-30 ใบเลยค่ะม้วนก่อนนะคะเพื่อนๆอย่าลืมรูดแกนกลางออกด้วยนะคะเพราะมันจะแข็งค่ะรูดแกนกลางแล้วก็ม้วนหั่นซอยให้บางๆเล็กๆนะคะผสมลงไปในขั้นตอนสุดท้ายจริงๆก็จะผสมในขั้นตอนเดียวกับที่ใส่ข้าวเลยค่ะแต่ว่าเราลืมทีนี้เราก็จะปั่นแป๊บเดียวนะคะแค่ให้ใบมะกรูดกระจายให้ทั่วค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทีนี้พร้อมนำไปบรรจุไส้แล้วค่ะสำหรับไส้หมูวันนี้เราจะใช้เป็นไส้หมักเกลือนะคะแต่จะบอกก่อนนะคะว่าไส้นี้จะมีความเค็มมากเลยค่ะเพื่อนๆต้องล้างหลายๆน้ำหน่อยนะคะแล้วก็ฉีดอัดล้างข้างในไส้ด้วยนะคะเมื่อก่อนเห็นเขาบอกว่าต้องแช่ไส้ไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงก่อนนำมาใช้งานแต่เอาจริงๆเราเคยใช้แล้วค่ะไม่จำเป็นต้องแช่น้ำทิ้งไว้ครึ่งชั่วโมงเลยนะคะสามารถล้างทำความสะอาดปล่อยน้ำไหลแบบนี้ให้เข้าไปในตัวไส้ล้างความเค็มออกแล้วก็นำไปใช้งานได้เลยนะคะแต่ช่วงระหว่างที่เราใช้งานเนี่ยเราก็จะแช่ไส้ไว้ในน้ำนะคะเพื่อไม่ให้ไส้มันแห้งอะค่ะกลัวว่าเอาไปวางเฉยๆแล้วเดี๋ยวส่วนผสมของพริกแกงเมื่อมันเข้าไปในไส้แล้วกลัวมันจะบาดไส้แล้วก็ทำให้ไส้ขาดค่ะเราก็เลยจะใส่ไว้ในกระมังเล็กๆแบบนี้นะคะใส่น้ำไว้เล็กน้อยค่ะแล้วทีนี้เราก็นำไส้มาใส่กระบอกอัดฉีดนี้นะคะมัดปลายไส้ไว้ด้วยนะคะทีนี้เราก็ไปนำไส้กรอกพริกแกงยัดใส่กระบอกพร้อมยัดไส้กรอกกันเลยค่ะเพื่อนๆใส่แค่เศษ3/4ของกระบอกนี้ก็พอนะคะอย่าใส่จนอัดแน่นอัดเต็มค่ะไม่อย่างนั้นจะกดออกยากนะคะเดี๋ยวช่วงที่เรากดลงไปเนี่ยเราจะต้องคอยดึงไส้ให้มันออกมาด้วยนะคะเราไม่ต้องอัดแน่นจนเกินไปค่ะช่วยทยอยดึงไส้ออกมามันก็จะออกง่ายแบบนี้เลยค่ะส่วนอีกอันจะเป็นกระบอกฉีดนะคะลักษณะการใช้งานก็เหมือนกันเลยค่ะใส่เพียงเศษ3/4ของกระบอกนะคะหลังจากที่เราบรรจุไส้เสร็จแล้วนะคะเราก็ใช้ไม้จิ้มฟันจิ้มไส้เข้าหน่อยค่ะ
เราจิ้มเพื่อระบายลมออกนะคะทำให้เนื้อหมูเนี่ยเวลาแนบสนิทกับตัวไส้แล้วหมูสุกแล้วจะแน่นสวยไม่เป็นโพรงค่ะบางทีถ้านำไปย่างแบบไม่ได้แกะเชือกออกแล้วเราไม่ใช้ไม้จิ้มฟันจิ้มก็จะทำให้ไส้กรอกระเบิดได้ค่ะในขั้นตอนนี้เพื่อนๆก็มัดได้เลยนะคะต้องการไซส์แบบไหนเป็นไส้กรอกแท่งยาวหรือว่าจะเป็นแบบลูกประคำแต่อันนี้เราจะมัดให้ใหญ่กว่าลูกประคำหน่อยนะคะแบบไม้ละ2 ลูกค่ะมัดเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะอันนี้เป็นไส้กรอกพริกแกงนะคะเพื่อนๆเราไม่จำเป็นต้องทำให้เปรี้ยวนะคะแค่นำไปตากผึ่งลมก็ได้แล้วค่ะเราควรจะตากผึ่งลมก่อนนะคะเพื่อให้ไส้มันแห้งค่ะให้ผิวของไส้เขาแห้งนะคะตอนที่เรานำไปย่างไส้กรอกเราก็จะมีความกรอบค่ะเราสามารถย่างได้โดยที่ไม่ต้องตัดเชือกออกก็ได้นะคะย่างเสร็จแล้วค่อยนำมาเสียบไม้ก็ได้ค่ะแต่ต้องบอกตามตรงนะคะวันที่เราทำคลิปเนี่ยเราไม่ได้ตากไม่ได้พักให้ไส้มันแห้งก่อนเพราะต้องรีบทำคลิปให้เสร็จมีธุระต่อไส้มันก็เลยยังไม่แห้งไม่รัดตัวนะคะตอนนี้เพื่อนๆอาจจะเห็นเป็นรูปทรงไส้กรอกนะคะแต่เดี๋ยวมันจะมีผลตอนย่างค่ะแต่ก็ถือว่าทำให้เพื่อนๆได้เห็นแล้วกันค่ะว่าการที่เราไม่นำไส้กรอกไปตากลมก่อนผลมันจะออกมาเป็นยังไงสำหรับคนที่นำไปย่างเลยโดยที่ไม่แกะเชือกออกอันนั้นไม่เป็นผลอะไรนะคะก็ยังเป็นรูปทรงสวยอยู่ค่ะเนื่องจากเป็นไส้กรอกไม้ใหญ่นะคะเพื่อนๆเราก็เลยใช้ไม้เสียบลูกชิ้นเสียบไม่ได้ค่ะเสียบแล้วหมุนติ้วเลยค่ะเราก็เลยเปลี่ยนเป็นใช้ตะเกียบเสียบแทนนะคะเพื่อนๆสังเกตดูนะคะไส้เริ่มปลิ้นแล้วค่ะเราก็รู้อยู่แล้วนะแต่ว่าเราไม่มีเวลาจริงๆค่ะไม่มีเวลานำไส้กรอกไปผึ่งลมตากให้แห้งอันนี้ที่เราจะทำให้ดูก็คือยังไม่ได้แกะเชือกออกนะคะเป็นไส้กรอกลูกเล็กที่เราจะเข้าหม้อทอดในน้ำมันค่ะเข้าหม้อทอดเราใช้ไฟแรงประมาณ200องศานะคะด้านละ10 นาทีค่ะในส่วนของไส้กรอกที่เราย่างไฟกลางค่อนอ่อนนะคะและเราต้องพลิกกลับไปกลับมาบ่อยๆด้วยค่ะสรุปก็คือเราต้องตากลมให้ไส้แห้งก่อนนะคะหรือไม่ก็อย่าเพิ่งแกะเชือกออกย่างไปทั้งเชือกนั้นเลยค่ะก็จะได้รูปทรงไส้กรอกที่สวยเพื่อนๆลองไปทำตามดูนะคะสูตรเรารับรองถึงพริกถึงขิงถึงเครื่องแน่นอนค่ะส่วนไส้กรอกที่ยังไม่ได้ย่างยังมีอีกเยอะเลยค่ะเราก็จะใส่กล่องแล้วก็แช่ช่องฟรีซเก็บไว้ค่ะวันไหนอยากกินก็แค่จับใส่หม้อทอดแป๊บเดียวก็ได้กินของอร่อยแล้วค่ะหวังว่าเพื่อนๆจะชอบสูตรของเราค่ะขอให้สนุกกับการทำอาหารในเมนูที่คุณชื่นชอบนะคะและวันนี้โชคดีได้ตัวช่วยเป็นเครื่องตีผสมอาหาร SDE รุ่น Onyx 5.5 ลิตรทำให้เบาแรงไปได้เยอะเลยค่ะเดี๋ยวเราจะทิ้งพิกัดไว้ให้นะคะเพื่อนๆเข้าไปเลือกซื้อได้เลยค่ะแล้วกลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะทำได้ไหมเยอะไม่ติดก้านหรอกก่อน เอาใหม่มันยังไงวะมันจะบอกว่าพี่แกงถึงอ่ะมันอีนี่มันขวางอ่ะเดี๋ยวอร่อยลูกเราทำพี่แกงถึง